Go Wave EA เทรดทองมาแรงกำไรต่อเนื่องกำไรไปแล้วกว่า 600% EA Forex ไทยช่องรีวิว EA ดีๆเพื่อคนไทยมี EA พบกับ EA Forex ไทยช่องที่รีวิว EA ระดับโลกเพื่อคนไทยสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับการรีวิว EA นะครับโดย EA ตัวนี้นะครับก็เป็น EA อีกตัวหนึ่งนะที่น่าสนใจมากๆแล้วก็มาแรงมากในเว็บ MQL5 นะครับซึ่ง EA ในเว็บ MQL5 นะครับเขาก็จะมีวัฏจักรขึ้นลงอยู่พอสมควรนะครับบางตัวก็มาแรงแล้วก็ไปเร็วนะครับบางตัวก็อยู่มานานแต่ตัวนี้นะครับก็ถือว่าเป็นตัวใหม่มาแรงอีกตัวหนึ่งที่น่าจับตามองนะครับทาง EA Forex ไทยเราจึงนำ EA ตัวนี้มารีวิวให้กับเพื่อนๆได้ดูซึ่งหากประสิทธิภาพของ EA ตัวนี้ดีก็ถือว่าเป็น EA ตัวหนึ่งที่ห้ามพลาดเลยทีเดียวนะครับ EA ตัวนี้นะครับเป็น EA ที่เน้นเทรดทองเป็นหลักแต่ก็จะใช้ time frame ที่เล็กมากๆก็คือ time frame 1 นาทีแล้วก็ไม่มีการใช้ระบบ Martingale ในการแก้ไม้ด้วยทำให้ EA ตัวนี้นะครับมีความน่าสนใจแล้วก็ได้รับความสนใจจากคนในชุมชนของ MQL5 ค่อนข้างมาก EA ตัวนี้มีชื่อว่า EA Go Wave ซึ่ง EA Go Wave นะครับก็เป็น EA ที่ใช้หลักการของ AI ในการเข้าเทรดนะครับซึ่งก็จะถือว่าไม่ได้เปิดออร์เดอร์บ่อยเพื่อรักษาความแม่นยำในการเข้าออร์เดอร์ในจังหวะที่ดีที่สุดให้สามารถทำกำไรได้อย่างต่อเนื่องนั่นเองนะครับซึ่งข้อดีของ EA ตัวนี้ก็คือแม้จะเข้าออร์เดอร์ไม่บ่อยแต่ก็สามารถที่จะทำกำไรได้อย่างรวดเร็ว 5-10% ต่อเดือนเนี่ยถือว่ามีให้เห็นนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูจุดเด่นของ EA Go Wave ตัวนี้กันว่า EA ตัวนี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้างเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับไปกันเลยเดี๋ยวเรามาดูจุดเด่นของ EA Go Wave กันสำหรับจุดเด่นของ EA Go Wave นะครับก็คือเป็น EA เทรดทองที่ใช้เทคนิคการเข้าออร์เดอร์โดย AI นะครับที่สามารถปรับเปลี่ยนลักษณะการเทรดได้อย่างต่อเนื่องเพื่อให้เหมาะสมกับสภาพตลาดทองที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่องแล้วก็รวดเร็วนะครับ EA Go Wave มีการเข้าออร์เดอร์โดยใช้การวิเคราะห์อย่างละเอียดทำให้การเปิดออร์เดอร์ไม่บ่อยนะครับวันหนึ่งเนี่ยอาจจะไม่มีเลยหรืออาจจะมีแค่ออร์เดอร์เดียวก็ได้นะฮะและไม่ได้ใช้การแก้ไม้แบบกริดหรือ Martingale ด้วยการไม่มีการแก้ไม้แบบกริดหรือ Martingale ก็จะช่วยเพิ่มความปลอดภัยของพอร์ตได้มากขึ้นนะครับลดโอกาสการล้างพอร์ตในตอนที่กราฟมีการกระชากหรือลากยาวๆได้เป็นอย่างดีและก็ยังมีระบบ Stop Loss ที่ช่วยปิดออร์เดอร์ที่ขาดทุนลดความสูญเสียของพอร์ตได้เหมาะสำหรับนักเทรดที่ไม่รีบร้อนนะครับแต่ก็ยังต้องการกำไรที่เพียงพออยู่เป็น EA ที่มีความเสี่ยงอยู่ในระดับปานกลางนะครับคู่สกุลเงินแนะนำก็จะเป็น XAU USD Time Frame อยู่ที่ 1 นาทีเงินฝากขั้นต่ำอยู่ที่ 1,000 ดอลลาร์ประเภทบัญชีเทรดนะครับแนะนำเป็น ECN RAW หรือ Laser ที่มีสเปซต่ำนะครับสำหรับจุดเด่นหลักๆนะครับก็จะเป็นการใช้เทคนิค Trend Following นะครับก็คือการเปิดออร์เดอร์ตามเทรนด์ก็คือ EA จะมีการวิเคราะห์ว่าช่วงนี้เทรนด์ควรจะเป็นฝั่งไหนและเปิดออร์เดอร์ในฝั่งนั้นเช่นสมมุติมีเทรนด์ยาวๆเป็นเทรนด์ขาขึ้นนะครับเขาก็จะเปิดออร์เดอร์ buy หรือเป็นเทรนด์ขาลงเขาก็จะเปิดออร์เดอร์เซลขึ้นอยู่กับการวิเคราะห์ของ AI ของ EA ตัวนี้นะครับต่อมาก็คือมีการเข้าออร์เดอร์ที่ค่อนข้างแม่นยำนะครับโอกาสที่จะ loss เนี่ยมีไหมมีนะฮะแต่ก็ยังถือว่าน้อยกว่าโอกาสที่เข้าออร์เดอร์วินอยู่สำคัญก็คือมีระบบ stop loss ที่ช่วยป้องกันความเสี่ยงได้แล้วก็ไม่มีระบบ Martingale ก็จะทำให้เพื่อนปลอดภัยนอนหลับได้สบายมากขึ้นนะครับและที่สำคัญก็คือ EA ตัวนี้ทำกำไรในระยะยาวแล้วก็เน้นความปลอดภัยอย่างมากไม่มีการทำกำไรที่หวือหวาค่อยเป็นค่อยไปนะครับและสุดท้ายก็คือมีการทำกำไรเฉลี่ยอยู่ที่ 5-10% ต่อเดือนซึ่งบางเดือนอาจจะได้กำไรน้อยนะครับบางเดือนอาจจะได้กำไรเยอะก็ขึ้นอยู่กับสภาพกราฟทองในแต่ละเดือนนั่นเองอันนี้คือจุดเด่นของ EA Go Wave ที่ถือว่าน่าสนใจตัวหนึ่งเลยนะครับเดี๋ยวต่อไปเราไปดูกันนะครับว่าทางนักพัฒนาได้บอกข้อมูลอะไรเราไว้บ้างสำหรับ EA Go Wave ตัวนี้เราไปชมกันเลยนะครับไปกันเลยเราก็มาที่หน้าเว็บ MQL5 ของ EA Go Wave กันเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าทางนักพัฒนาได้บอกข้อมูลอะไรเราไว้บ้างสำหรับจุดแรกที่เราจะดูนะครับก็คือราคาของ EA ตัวนี้นะครับ EA ตัวนี้นะครับเคยมีราคาอยู่ที่ $1,899 เลยนะฮะแต่ตอนนี้มีราคาโปรโมชั่นนะครับอยู่ที่$999เท่านั้นคิดเป็นเงินไทยก็อยู่ที่ 33,654 บาทนะครับสำหรับ EA ตัวนี้ก็ถือว่าเป็น EA ระดับราคากลางๆนะครับไม่ได้ถูกเกินไปและก็ไม่ได้แพงมากจนเกินไปนะครับประมาณ$1,000ก็ถือว่าเป็นราคามาตรฐานของ EA ที่อยู่ในเว็บ MQL5 เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับ EA ตัวนี้นะครับเผยแพร่ครั้งแรกนะครับวันที่13ธันวาคมปี2025นี่เองนะครับก็คือยังไม่ถึง1ปีเลยนะครับประมาณ
ธันวาคมปีที่แล้วแล้วก็มีการอัปเดตล่าสุดวันที่19กรกฎาคมปี2569นี่เองนะครับเดี๋ยวเราเลื่อนลงมาดูด้านล่างนะครับสิ่งที่นักพัฒนาเขาบอกเรามีอะไรบ้างอย่างแรกนะครับเขาบอกว่า Go Wave ถูกออกแบบมาเพื่อใช้งานในสภาวะตลาดจริงโดยใช้ตรรกะปรับตัวอัตโนมัติที่ได้รับการสนับสนุนจาก AI และตัวกรองข่าวซึ่งทั้งสองอย่างนี้อาศัย Web Request ซึ่งไม่ได้รับการสนับสนุนใน Strategy Tester เขาก็จะบอกว่า EA ของเขานะครับมีการวิเคราะห์ด้วย AI แล้วก็มีการดูข่าวโดยการดึงข้อมูลจาก Web Request นะครับก็คือการดึงข้อมูลตารางข่าวเข้ามาช่วยวิเคราะห์ด้วยซึ่งเวลาเรา back test นะครับข้อมูลในเรื่องของข่าวเนี่ยจะไม่ได้ถูกเอามาคำนวณในส่วนของการ back test ด้วยต่อมานะครับเขาบอกว่าด้วยเหตุนี้ผลลัพธ์การทดลองใช้งานและการทดสอบย้อนหลังอาจจะแตกต่างกันจากพฤติกรรมการซื้อขายจริงหมายความว่าเรา back test อาจจะได้กำไรเท่านี้การซื้อขายจริงอาจจะได้กำไรมากกว่าหรือน้อยกว่าก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับสภาพของตลาดแต่ส่วนตัวผมก็มองว่า back test เนี่ยจะได้กำไรมากกว่าเพราะว่า back test เขาชนข่าวไปเลยแต่การ forward test หรือการรันในเดโมหรือการรันในบัญชีจริงเนี่ย EA เขาจะมีการหลบข่าวนะครับมีการหยุดเทรดในตอนที่ข่าวเข้ามาด้วยดังนั้นส่วนตัวผมคิดว่าในการเทรดจริงเนี่ยกำไรจะได้น้อยกว่า back test นั่นเองนะครับเขาบอกต่อนะครับว่าผมเป็นนักพัฒนา EA Expert Advisor และ Indicator สำหรับ MetaTrader มีประสบการณ์การซื้อขายจริงกว่า 16 ปีตลอดระยะเวลาการทำงานในตลาดหลักทรัพย์ผมได้มีส่วนร่วมอย่างลึกซึ้งในด้านการซื้อขายด้วยตนเองและออกแบบพัฒนาระบบการซื้อขายอัตโนมัติแทนที่จะมุ่งเน้นไปที่การทำกำไรระยะสั้นการใช้พารามิเตอร์จำนวนมากหรือใช้กลยุทธ์ที่ซับซ้อนมากจนเกินไปผมกลับเน้นไปที่การสร้างระบบการซื้อขายที่มีเสถียรภาพเชิงตรรกะควบคุมความเสี่ยงได้และสามารถปรับตัวได้เข้ากับสภาวะตลาดที่แตกต่างกันอันนี้คือเขาก็จะบอกว่าเขามีประสบการณ์ในตลาดการเทรดนะครับมากว่า16 ปีก่อนที่จะมาเขียน EA ตัวนี้นะครับต่อมาภาพรวมผลิตภัณฑ์นะครับ Go Wave เป็น EA สำหรับการซื้อขายอัตโนมัติที่สร้างขึ้นโดยเฉพาะสำหรับคู่เงิน XAUUSD หรือทองคำบน MT4 หรือ MT5 นะครับประเด็นสำคัญคือตรรกะในการเข้าซื้อขายไม่ตายตัวมันไม่ได้เปิดการซื้อขายตามตัวชี้วัดคงที่ก็หมายความว่า EA ตัวนี้ไม่ได้เปิดออเดอร์ตามอินดิเคเตอร์ที่ชัดเจนนะครับแทนที่จะเป็นเช่นนั้น Go Wave ใช้ตรรกะการตัดสินใจที่ปรับเปลี่ยนได้โดย AI เพื่อประเมินบริบทของตลาดในปัจจุบันและตัดสินใจว่าการเข้าซื้อขายนั้นเหมาะสมหรือไม่ในขณะนั้นกล่าวอีกในหนึ่งก็คือเกณฑ์การเข้าซื้อสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามพฤติกรรมของตลาดที่เปลี่ยนแปลงไปแทนที่จะยึดติดอยู่กับชุดกฎเกณฑ์ที่ตายตัวและไม่เปลี่ยนแปลงเขาก็จะบอกว่า EA ของเขานะครับมีการปรับเปลี่ยนการเข้าออเดอร์อยู่ตลอดเวลามีการวิเคราะห์อยู่ตลอดเวลาบางทีมันน่าจะเข้าออเดอร์แล้วแต่ EA อาจจะมีเทคนิคการวิเคราะห์ที่คิดว่าอันนี้อาจจะเป็นสัญญาณหลอกเขาก็อาจจะหยุดแล้วก็ไปเทรดในจุดอื่นนะครับดังนั้นเขาก็จะบอกว่ากลยุทธ์ที่เขามีใน EA ตัวนี้นะครับก็คือจะมีการปรับเปลี่ยนการตั้งค่าอยู่ตลอดเวลานะครับไม่ตายตัวไม่ได้เข้าออเดอร์แบบเป๊ะๆนะครับต่อมานะครับเขาบอกว่าแตกต่างจาก EA แบบดั้งเดิมที่อาศัยตัวชี้วัดคงที่หรือใช้เงื่อนไขการกระตุ้นแบบง่ายๆ Go Wave ให้ความสำคัญกับสิ่งต่อไปนี้มากกว่าอย่างแรกสภาพแวดล้อมและความเสี่ยงในปัจจุบันเหมาะสมหรือไม่สภาวะตลาดในปัจจุบันคุ้มค่าแก่การเข้าออเดอร์หรือไม่ในช่วงเวลาที่ไม่แน่นอนหรือมีความเสี่ยงสูง EA จะยังคงอดทนและรอคอยได้หรือไม่นะครับอันนี้คือ3เงื่อนไขหลักๆที่ทางนักพัฒนานะครับให้น้ำหนักกับ3อย่างนี้เป็นหลักเลยในการเข้าออเดอร์ในแต่ละครั้งต่อมานะครับเขาบอกว่าการบริหารความเสี่ยงแบบไดนามิกไม่ใช่กฎตายตัว Go Wave นะครับไม่ใช้วิธีการซื้อขายที่มีความเสี่ยงสูงไม่มี Martingale ไม่มีกริดนะครับไม่มีการ averaging ต่างๆนะครับก็คือไม่มีการใช้การเปิดออเดอร์แก้นะครับการซื้อขายแต่ละครั้งเป็นการตัดสินใจโดยอิสระและดำเนินการภายใต้การควบคุมความเสี่ยงที่กำหนดไว้อย่างชัดเจนเสมออันนี้ก็เป็นเรื่องปกตินะครับที่นักเทรดหลายๆคนไม่ว่าจะเทรดมือหรือเทรด EA นะครับก็ควรจะมีจุดเข้าและจุดออกอย่างชัดเจนนะครับเราเข้าออเดอร์ได้เราก็ควรที่จะออกออเดอร์ได้นะครับถ้าขาดทุนก็ควรปิดนะครับได้กำไรเท่านี้ก็ควรปิดนะครับมีกฎเกณฑ์ตายตัวก็จะทำให้การเทรดของเราสามารถคาดเดาได้แล้วก็ทำ money management ได้นั่นเองต่อมานะครับเหตุใด Go Wave จึงไม่ดำเนินการซื้อขายในความถี่สูงก็คือการใช้ high frequency trade นะครับเขาบอกว่าตลาดหุ้นมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ทุกวันแต่ไม่ใช่ทุกวันที่จะเหมาะสมสำหรับการซื้อขาย Go Wave ให้ความสำคัญกับคุณภาพของตลาดมากกว่าความถี่ในการซื้อขาย
การควบคุมตนเองอย่างมีวินัยนี้เป็นปัจจัยสำคัญในการควบคุมการขาดทุนและรักษาเสถียรภาพในระยะยาวทำไม EA Go Wave นะครับจึงไม่เข้าเทรดแบบ High Frequency เลยเทรดรัวๆไปทุกวันเลยนะครับเขาก็จะบอกว่าความแม่นยำสำคัญกว่านะครับแล้วก็การเข้าออเดอร์ที่คาดการได้ก็จะทำให้ EA ตัวนี้สามารถที่จะเทรดในระยะยาวได้นั่นเองต่อมานะครับเขาก็จะพูดในเรื่องของการ back test นะครับ Go Wave ใช้การกรองข่าวและตรรกะการควบคุมความเสี่ยงแบบ Dynamic ซึ่งหมายความว่าการทดสอบย้อนหลังแบบดั้งเดิมไม่สามารถจำลองสภาวะการซื้อขายจริงได้อย่างสมบูรณ์ด้วยเหตุนี้ทางนักพัฒนาจึงไม่ถือว่าการทดสอบย้อนหลังที่ปรับแต่งอย่างดีเยี่ยมเป็นหลักฐานยืนยันความน่าเชื่อถือของระบบประสิทธิภาพการซื้อขายจริงในระยะยาวต่างหากที่เป็นข้อมูลอ้างอิงที่มีความหมายมากกว่าไม่มีการกล่าวอ้างเรื่องการปรับแต่งเส้นโค้งเน้นที่ผลการดำเนินงานในอนาคตที่โปร่งใสและสภาวะการดำเนินการจริงทั้งหมดนี้เขาก็จะบอกว่าการแบ็กเทสกับการรันจริงเนี่ยอาจจะให้ผลที่แตกต่างกันทางนักพัฒนาเขาก็จะมองในเรื่องของผลงานจริงมากกว่านะครับในการเทรดเข้าออเดอร์ต่างๆนะครับซึ่งตัวนี้ก็สามารถดูในส่วนของ Signal ที่ทางนักพัฒนาได้ฝากผลงานไว้ได้ต่อมานะครับในรายละเอียดส่วนนี้เพื่อนๆก็สามารถที่จะดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ผมจะพูดคร่าวๆแล้วกันในเรื่องของระยะเวลานะครับ Time Frame เขาก็ให้ใช้ Time Frame ที่1นาทีนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็น Time Frame ที่เล็กนะครับเขาก็จะบอกว่า Time Frame 1นาทีเนี่ยเหมาะสำหรับการตรวจสอบรายละเอียดอย่างชัดเจนนะครับไม่ใช่เพิ่มความถี่ในการซื้อขายหลาย EA นะครับใช้ Time Frame 1นาทีเพื่อทำให้เทรดแบบถี่มากขึ้นแต่นักพัฒนารายนี้นะครับเขาจะบอกว่าที่ใช้ Time Frame 1นาทีไม่ได้อยากให้ EA เทรดทีแต่อยากให้ EA เนี่ยเห็นสภาพการซื้อขายอย่างละเอียดได้มากขึ้นนั่นเองอันนี้ก็เป็นข้อมูลที่ทางนักพัฒนาให้มานะครับส่วนข้อมูลด้านล่างพวกนี้เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับเดี๋ยวต่อไปเราไปดูกันนะว่าผลงานที่ทางนักพัฒนาได้ฝากไว้สำหรับ EA Go Wave ตัวนี้เป็นอย่างไรกำไรน่าสนใจแค่ไหนเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับไปกันเลยเราก็มาที่หน้าเว็บผลงานของ EA Go Wave เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าประสิทธิภาพของ EA Go Wave ตัวนี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้างอย่างแรกนะครับก็จะเห็นว่าโหตรงนี้เลยนะครับกำไรที่เขาทำได้ตั้งแต่ปลายปี 2025 นะครับอยู่ที่ 651% นะครับและเขาก็ใช้โบรกเกอร์ IC Market ด้วยนะครับเป็น MT5 นะครับซึ่งก็ถือว่ามีความน่าเชื่อถือพอสมควรนะครับเพราะใช้โบรกเกอร์ที่เป็น Public ที่มีคนใช้ค่อนข้างเยอะทำให้ผลงานตัวเนี้ยก็เป็นผลงานที่สามารถอ้างอิงได้ต่อมานะครับในส่วนของตรงนี้นะครับ Maximum Drawdown เนี่ยต่ำมากๆเลยนะครับอยู่ที่ 17% เท่านั้นเองนะครับโอ้โหถือว่าสุดยอดมากนะครับ Maximum Drawdown 17% เทียบกับกำไรอยู่ที่ 651% โอ้โหถือว่าน่าสนใจเลยทีเดียวต่อมาเรามาดูตรงนี้นะครับ Initial Deposit นะครับเขาฝากเงินเริ่มต้นอยู่ที่$50นะฮะกำไรไปทั้งสิ้นอยู่ที่$325.46นะครับซึ่งตอนนี้เขาก็จะมีเงินอยู่ที่$375.46แต่จุดที่น่าสังเกตอีกจุดหนึ่งนะครับก็คือในช่วงนี้นะครับเขามีการฝากและการถอนอย่างรวดเร็วอยู่ที่$2,000ด้วยนะครับมีการฝาก$2,000แล้วมีการถอน$2,000นั่นก็หมายความว่ามันอาจจะมีบางช่วงนะครับที่เงินทุน$300ของเขาเนี่ยไม่เพียงพอสำหรับ EA ตัวนี้ซึ่งผมก็มองว่าการที่เขาฝากเงิน$2,000เติมเข้าไปในบางช่วงนั้นน่ะอาจจะเป็นช่วงที่ EA ติดลบมากๆหรือเปล่านะครับเพราะว่าเงิน$300เนี่ยสำหรับโบรกเกอร์ IC Market MT5 เนี่ยก็คือเป็นบัญชีดอลลาร์เนี่ยถือว่าน้อยมากๆเลยนะครับดังนั้นส่วนตัวถ้าเพื่อนๆต้องการใช้ตัวนี้แนะนำอยู่ที่$1,000ขึ้นไปจะดีกว่านะครับโอเคเลื่อนลงมานะครับก็จะเห็นว่าตรงนี้นะครับปี2025เขาเริ่มรันตั้งแต่เดือนพฤษภาคมเลยนะครับปี2025แล้วเขาค่อยมาเผยแพร่ในช่วงเดือนธันวาคมนั่นหมายความว่าเขาเก็บผลกำไรมาแล้วประมาณ1ปีเลยนะครับก็คือตั้งแต่ปี2025ถึงปี2026นะครับกำไรที่ตัวนี้ทำได้ก็มีการทำกำไรอย่างต่อเนื่องนะครับตั้งแต่ 3% 26% 1% 2% อาจจะมีบ้างนะฮะเพราะว่าอาจจะเป็นช่วงเดือนที่มีการคัตลอสแล้วก็เดือนกันยายนอยู่ที่ 56% ตุลาคม 54% พฤศจิกายน 19.25% แล้วก็ธันวาคมอยู่ที่ 11.59% รวมแล้วนะครับในปี 2025เขาทำกำไรไปอยู่ที่ 338.88% ในส่วนของปี 2026นะครับไล่มาตั้งแต่เดือนมกราคมเลยก็คือ 11.17% 11.19% 12% 5% 9% 6% 0.19% ก็ถือว่าสามารถทำกำไรอยู่ในแดนบวกได้อย่างต่อเนื่องนะครับทำให้ผลกำไรรวม
ทั้งหมดทั้งสิ้นอยู่ที่ 600% นั่นเองด้วยความที่พอร์ตนี้นะครับเขาใช้เงินที่ค่อนข้างน้อยดังนั้นการทำกำไรของ EA ตัวนี้ล็อต 0.01 นะครับก็คือล็อตต่ำสุดที่สามารถเปิดได้เนี่ยเมื่อเทียบกับเงินทุน$300เนี่ยก็ยังถือว่าเป็นการทำกำไรที่ค่อนข้างสูงทำให้เปอร์เซ็นต์ในช่วงแรกเนี่ยมันถือว่าพุ่งค่อนข้างเร็วนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคที่นักพัฒนา EA หลายคนเนี่ยเขาใช้เพื่อให้พอร์ตของเขานะฮะดูทำกำไรอยู่เว่อร์ๆนะครับทำกำไรเยอะๆเพราะว่าเขาใช้เงินทุนน้อยแม้ล็อตต่ำที่สุด 0.01 เนี่ยก็ยังถือว่าสูงกับเงินทุนจำนวนนี้อยู่นะครับทำให้ EA สามารถทำกำไรขึ้นมาได้อย่างรวดเร็วและเห็นผลกำไรอย่างรวดเร็วนั่นเองต่อมานะครับมาดูตรงนี้นะครับจุดที่น่าสนใจก็คือมันมีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับคือช่วงนี้เลยมีการฝากเงินเข้ามา $2,000 ในช่วงหนึ่งนะครับแล้วก็มีการถอนเงินออกไปในระยะเวลาอันรวดเร็วอันนี้เป็นกราฟที่พุ่งขึ้นมาเป็นจุดที่น่าสนใจซึ่งจุดนี้ก็เหมือนที่ผมบอกไปก็คืออาจจะเป็นจุดที่เงิน$300เขาเนี่ยเริ่มไม่เพียงพอแล้วเขาฝาก 2,000 เข้าไปเพื่อป้องกันความเสี่ยงอันนี้เราจะต้องมาพิจารณาเพิ่มเติมด้วยนะครับสำหรับ EA ตัวนี้ถามว่ามันน่ากลัวไหมส่วนตัวผมก็มองว่าไม่น่ากลัวนะครับเพราะว่าผมมองว่า$300ของเขาเนี่ยในการเปิดพอร์ตตัวนี้ถือว่าน้อยมากๆอยู่แล้วที่จริงมันควรจะเป็น 1,000 หรือ$2,000อยู่แล้วนะครับดังนั้นท่านเพื่อนรันแนะนำให้$1,000ขึ้นไปแล้วก็ปรับล็อตต่ำสุดเลย 0.01 นะครับเพื่อลดความเสี่ยงแล้วก็สามารถที่จะทำกำไรอย่างต่อเนื่องได้อันนี้ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งที่เราควรจะพิจารณานะครับเรามาดูกันในส่วนของ Trading History กันในส่วนของ Trading History นะครับเขาก็จะใช้ล็อตต่ำสุดเลยนะครับ 0.01 เทรดใน XAUUSD นะครับแล้วก็ด้วยความที่เขาเป็นบัญชีรอนะครับก็จะมีค่าคอมมิชชั่นตรงนี้ขึ้นมาแล้วก็ถ้าสังเกตนะครับก็จะสังเกตว่าไม่มีค่า swap หมายความว่าออร์เดอร์ส่วนใหญ่นะครับไม่ได้ข้ามวันสามารถเปิดปิดในวันนั้นได้เลยนะครับก็จะมีติดลบบ้างนะครับอันเนี้ยติดลบมี stop loss นะครับเพราะว่า EA ตัวนี้มี stop loss ดังนั้นโอกาสติดลบก็จะมีนะครับแต่ก็จะสังเกตได้ว่าโอกาสที่เขาทำกำไรเนี่ยก็เยอะกว่านะครับอันนี้มีข้ามวัน1ออเดอร์นะครับการทำกำไรในแต่ละออเดอร์อาจจะไม่เยอะแต่ก็มีการทำกำไรถี่แล้วก็ต่อเนื่องนั่นเองมาดูช่วงแรกเลยนะครับเห็นไหมครับช่วงแรกโหทำกำไรต่อเนื่องมาแบบนี้เลยนะครับเนี่ยเป็นแดนบวกหมดเลยนะครับอาจจะน้อยบ้างมากบ้างก็ถือว่ายังได้กำไรอยู่นะครับเพราะว่าเงินในพอร์ตเขาเนี่ยค่อนข้างน้อยตั้งแต่แรกอยู่แล้วมี$12ด้วยนะครับมี$20ด้วยโอกาสที่จะได้กำไรเยอะๆแบบนี้ก็ถือว่ามีอยู่นะครับแต่ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่$1 $2ประมาณนี้นะครับอันนี้มี$10นะครับเห็นไหมครับเขาเป็นบวกกันมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับแล้วก็มีติดลบนิดหน่อยตรงนี้นะครับนะฮะเป็นบวกอย่างต่อเนื่องเลยแล้วก็มีติดลบคัตลอสไป$12คัตลอสไป$9ประมาณนี้นะครับก็ถือว่าเป็น EA ตัวหนึ่งที่เน้น Play Safe นะครับก็คือเขากด Drawdown ไม่ให้สูงมากจนเกินไปให้อยู่ที่ประมาณ 17% แล้วก็ให้ EA ทำกำไรในทุกๆเดือนเพื่อเก็บผลงานนะครับถ้าเพื่อนต้องการใช้งาน EA ตัวนี้ผมก็มองว่าแนะนำเงินทุนขั้นต่ำอยู่ที่$1,000ขึ้นไปนะฮะแล้วก็รันด้วยความเสี่ยงต่ำสุดคือล็อก 0.01 ก็จะช่วยทำให้พอร์ตของเราปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับด้วยการเข้าออเดอร์ที่วินจำนวนมากของ EA ตัวนี้ครับก็ถือว่าเป็น EA ที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งเลยนะครับเดี๋ยวเราไป back test EA Go Wave ตัวนี้กันนะครับว่าหน้าตาของ EA ตัวนี้จะเป็นอย่างไรและมีการเข้าออกออเดอร์อย่างไรบ้างเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับไปกันเลยเราก็มาที่โปรแกรม MT5 เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ EA Go Wave ที่เรา back test อยู่นี้นะครับก็จะเป็น EA สำหรับโปรแกรม MetaTrader 5 หรือ MT5 นั่นเองครับเรามาดูกันนะครับในส่วนของคู่สกุลเงินเราใช้ XAUUSD Time Frame อยู่ที่1นาทีนะครับระยะเวลาการทดสอบตั้งแต่วันที่1มกราคมปี2025ถึงวันที่23เดือน4ปี2026นะครับเงินทุนเริ่มต้นอยู่ที่$1,000นะครับใช้โมเดลการ backtest แบบ Everytick based on Realtick นะครับในส่วนของ Input นะครับก็จะใช้ Input เดิมจากทางนักพัฒนาเลยนะเดี๋ยวเรามาเริ่ม backtest กันนี่ก็เป็นหน้าตาของ EA Go Wave นะครับก็จะมี panel ด้านข้างตรงนี้นะครับที่จะบอกข้อมูลแบบง่ายๆให้กับเรานะครับก็คือเป็น EA Go Wave นะครับคู่สกุลเงิน XAUUSD นะครับใช้ Magic อะไรโหมดที่ทางนักพัฒนาให้มาเริ่มต้นเนี่ยก็จะเป็นโหมด Conservative ก็คือเป็นโหมดที่เน้นปลอดภัยมากๆเลยนะครับล็อตเริ่มต้นจะอยู่ที่ล็อต 0.01 เขาก็จะมีการบอกกำไรรวมนะครับ3อย่างก็คือกำไรต่อวันกำไรต่อสัปดาห์แล้วก็กำไรต่อเดือนเราก็สามารถที่จะดูข้อมูลตรงนี้ได้ว่า
ที่ผ่านมา EA ทำกำไรไปแล้วเท่าไรเงินทุนเริ่มต้นก็อยู่ที่ 1,000 นะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มรันกันเลยนะครับก็จะเห็นได้นะครับว่าเนี่ยยังไม่มีการเปิดออร์เดอร์เลยนะครับอันนี้คือช่อง1วันนะครับเส้นต่อเส้นนี่คือ1วันนะครับเส้นสีขาวนะครับผ่านมา2วันแล้วก็ยังถือว่าไม่มีออร์เดอร์เข้ามานะครับก็ยังเป็นเงินทุน 1,000 เหมือนเดิมอยู่ก็จะเห็นได้นะครับว่าเขาจะมีการใช้ Indicator ATR ด้วยเข้ามาช่วยวิเคราะห์นะครับอันนี้คือวันที่3แล้วนะครับก็ยังเหมือนเดิมนะครับยังไม่มีออร์เดอร์เข้ามานะครับอันนี้คือลักษณะการเทรดปกติของ EA ตัวนี้เลยนะครับมีออร์เดอร์เข้ามาแล้วนะครับเรามาดูกันนะครับนี่ครับเขาจะเริ่มที่ตรงนี้นะครับออร์เดอร์บายนะครับจากตรงนี้ขึ้นมาตรงนี้นะครับก็ถือว่าโอเคเลยนะครับเข้าจากจุดที่คิดว่าน่าจะต่ำแล้วนะครับแล้วก็มีการปรับตัวขึ้นแบบนี้ก็มีการฟอลโลว์กำไรขึ้นไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็มาปิดที่ตรงนี้ก็ถือว่าสวยงามเลยทีเดียวกำไรไปอยู่ที่$8นะครับ$8.96นะครับอันนี้ก็คือรอมาประมาณ5วันเลยนะครับกว่าจะมีออร์เดอร์นะครับอันนี้ก็เป็นลักษณะปกติของ EA ที่เขาเน้นวิเคราะห์นะครับอาจจะใช้เวลาสักหน่อยแล้วก็ไม่ได้เปิดออร์เดอร์ทุกวันลองดูต่อนะครับอันนี้วันที่9มกราคมแล้วนะครับวันที่10นะครับก็ยังไม่มีออร์เดอร์เข้ามานะครับมีการกระชากของกราฟตรงนี้น่าจะมีข่าวแต่ก็ยังไม่มีออร์เดอร์เข้ามานะครับข้ามมาวันที่13นะครับก็คือเป็นวันจันทร์นะครับก็ยังนิ่งๆกันอยู่นะครับมาวันที่14นะครับก็ยังไม่มีการเปิดออร์เดอร์นะครับข้ามมาวันที่15ข้ามมาเป็นวันที่16นะครับมีการเปิดออร์เดอร์แล้วนะครับเรามาดูกัน จะสังเกตได้ว่าวันที่16นะครับเขามีการเปิดออร์เดอร์อยู่2จุดนะครับจุดแรกก็จะเป็นจุดนี้นะครับเปิดออร์เดอร์บายแต่เหมือนว่ากราฟเนี่ยจะไม่ขึ้นนะครับเมื่อกราฟไม่ขึ้นเนี่ยแล้วมีการเปิดออร์เดอร์บายสวนขึ้นไปอีกนะครับแล้วกราฟขึ้นมาเป็นแบบนี้เขาก็จะปิดออร์เดอร์ตรงนี้นะครับก็จะเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับว่ามีการปิดออร์เดอร์ขาดทุนไป1ออร์เดอร์แล้วก็ออร์เดอร์กำไรไป1ออร์เดอร์นะครับอันนี้ก็คือลักษณะการเทรดของ EA Go Wave นะครับลองดูไปแบบเร็วๆไหมครับอาอาจจะมองยากหน่อยนะครับก็สามารถมองที่ตรงนี้ได้$27แล้วนะครับวันที่23มกราคมนะครับ$34นะครับ28 29 30นะครับ44นะครับหมายความว่ามกราคมเนี่ยกำไรอยู่ที่$44ก็คิดเป็น4%นะครับอันนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นความเสี่ยงระดับ Conservative ก็คือความเสี่ยงที่ต่ำที่สุดเท่าที่จะทำได้เลยนะครับอันนี้ก็เข้าเดือนกุมภาพันธ์แล้วนะครับวันที่19วันที่20 21นะครับ24 25 26 27 28นะครับก็อยู่ที่$146นะครับสำหรับเดือนมกรากับเดือนกุมภาบวกกันก็ประมาณ14%นต์นะครับเนี่ยครับก็จะเห็นว่าบางเดือนเนี่ยอาจจะได้กำไรน้อย1% 2% 5%อย่างเงี้ยนะครับหรือบางเดือนอาจจะได้กำไรเยอะอยู่ที่10%หรือ20%เลยก็มีก็ขึ้นอยู่กับสภาพของกราฟทองในแต่ละเดือนนั่นเองนะครับอ่า อันนี้คือเดือน4แล้วนะครับ$152นะครับ15%อาจจะ$200แล้วนะครับตอนนี้100$200แล้วนะครับก็คือเดือน4ได้อยู่ที่$200ก็20%ใน4เดือนนะครับถือว่าค่อนข้างเร็วนะครับถ้ามีช่วงจังหวะเนี่ย Diego Wave เขาก็จะเข้าออร์เดอร์ได้เยอะเลยบางที่อาจจะมี2ออร์เดอร์3ออร์เดอร์ในวันหนึ่งเลยนะครับก็ถือว่าคุ้มค่า EA ตรงเนี้ยผมเลยมองว่าเหมาะสำหรับคนที่มีเวลารอนะครับก็คือไม่ได้รีบร้อนนะครับแล้วก็รันไปนะครับมีจังหวะแล้วค่อยเข้าไม่ต้องเข้าออร์เดอร์ทุกวันนะครับไม่ต้องเทรดทุกวันให้เห็นนะครับแต่บางคนก็อาจจะไม่ชอบนะครับบางคนเขาชอบที่จะเห็นออร์เดอร์ทุกวันมีกำไรทุกวันเล็กๆน้อยๆบ้างนะครับอันเนี้ยก็ขึ้นอยู่กับความชอบแต่ละคนแต่ละท่านนั่นเองตอนนี้ก็$700แล้วนะครับ70%แล้วในระยะเวลาแค่5เดือนนั่นเองถือว่าเยอะมากๆคุ้มค่ามากๆเลยนะครับ$800แล้วนะครับ80%แล้วในระยะเวลาแค่6เดือนนะครับตอนนี้กำไร$900แล้วนะครับตอนนี้เดือน6นะครับตอนนี้$1,000แล้วนะครับบวกกับเงินทุนก็เป็น$2,000แล้วก็คือ100%ในระยะเวลาแค่6เดือนเท่านั้นเองนะครับอันนี้คือต้องบอกก่อนนะครับว่าเป็นการตั้งค่าความเสี่ยงต่ำสุด
นะครับก็ขึ้นอยู่กับกราฟในแต่ละเดือนเลยนะครับอ่าบางช่วงก็เร็วบางช่วงก็ช้านะครับบางช่วงก็อาจจะแบบ1% 2%อาจจะต้องรอไปสักหน่อยบางช่วงที่เร็วจริงๆอะ50%เหมือนที่ทางนักพัฒนาได้ฝากผลงานไว้เนี่ยโอ้โฮ50%ในเดือนเดียวนี่ก็ถือว่าพีกพอสมควรเลยนะครับเดือน7แล้วนะครับ$2,300นะครับเดือน8นะครับเนี่ยครับเราก็สามารถที่จะปล่อย EA ตัวนี้ทิ้งไว้ได้เลยมันจะมีช่วงที่เขาขาดทุนบ้างช่วงที่เขา Stop Loss บ้างแต่โดยรวมนะครับกราฟมันก็ยังเป็นขาขึ้นอย่างต่อเนื่องอยู่นะครับเรามาดูกันที่กราฟนะครับเนี่ยครับกราฟเขาก็จะมีการขึ้นอย่างต่อเนื่องแบบนี้เลยนะครับอาจจะมีช่วงที่ลดลงมาบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ถ้าผมมองแล้วนะครับมองว่าโอ้โฮการขึ้นแบบนี้สวยงามมากๆนะครับมีการขึ้นอย่างต่อเนื่องลงนิดเดียวแล้วก็ขึ้นแรงนะครับแบบนี้ถือว่าโอเคและที่สำคัญคือไม่มี Martingale ไม่มีการแก้ไม้ไม่มีการดับเบิลล็อตด้วย ถือว่าเป็น EA ที่น่าสนใจมากๆตัวหนึ่งนะครับทางเราจึงนำมารีวิวให้กับเพื่อนๆได้เห็นนะครับโอ้โฮถ้าใครสนใจ EA ตัวนี้ก็ลองศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับเราเอามาเพื่อเปิดโลกให้กับเพื่อนๆได้เห็นก่อนนะครับว่า EA ตัวไหนดี EA ตัวไหนน่าสนใจส่วนในเรื่องของการที่จะเลือกใช้งานก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆที่จะต้องศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมนั่นเองนะครับเนี่ยครับตอนนี้จะ$3,000แล้วนะตอนนี้$3,000แล้ว โอ้โฮก็คืออื้อฮือเยอะมากเลยนะครับประมาณ200%แล้วนะครับก็คือเงินทุน1,000เนี่ยเรารันมา10เดือนเราได้กำไร2,000แล้วนะครับก็คือเงินทุนเริ่มต้น30,000บาทรันมา10เดือนกำไรอยู่ที่60,000บาทแล้วนะครับอันนี้คือต้องบอกก่อนว่ามันเป็นผล back test ดังนั้นถ้าผลจริงอาจจะน้อยกว่านี้แต่ผลจริงเราก็มองเห็นแล้วนะครับจากที่ทางนักพัฒนาได้ฝากข้อมูลไว้ ในเว็บ MQL5 นะครับก็ถือว่าใกล้เคียงกันกับผล backtest ที่เรา backtest นะครับอาจจะไม่ได้หวือหวาเท่ากันกับผล backtest แต่ก็ยังถือว่ากำไร600%ใน1ปีเนี่ยก็ไม่ต่างอะไรกันจากที่เรา backtest ตรงนี้เลยนะครับถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับและที่สำคัญก็คือเราจะพามาดูนะครับก็คือเหมือนล็อตจะเพิ่มขึ้นตามเงินทุนด้วยนะครับก็คือถ้าเงินทุนเพิ่มขึ้นล็อตก็จะเพิ่มขึ้นเท่าที่ดูนะครับการใช้ล็อต conservative เนี่ย เขาจะดูเงินทุนอยู่ที่ 1,000 ต่อล็อต 0.01 นั่นหมายความว่าตอนนี้เงินทุน $4,000 ล็อตก็จะพุ่งไปที่ล็อต 0.04 นั่นหมายความว่ายิ่งเรามีเงินทุนเยอะกำไรที่เราได้ก็จะเยอะเมื่อกำไรเราได้เยอะก็ยิ่งทำให้แต่ละออร์เดอร์ได้กำไรเยอะเงินทุนก็จะเยอะเพิ่มขึ้นไปด้วยแบบนี้นะครับแบบนี้ก็จะทำให้เรามีกำไรเพิ่มขึ้นได้รวดเร็วมากขึ้นเป็น exponential เพิ่มขึ้นแบบนี้เลย โอเคนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมก็จะขออนุญาตประชาสัมพันธ์ตรงนี้หน่อยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจ EA ตัวนี้นะครับก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อในเว็บ MKL5 กับทางนักพัฒนาได้หรืออีกช่องทางหนึ่งก็คือกลุ่ม VIP EA Forex ไทยนะครับซึ่งกลุ่มนี้ก็จะมีการรวบรวม EA ตอนนี้กว่า500ตัวแล้วนะครับให้เพื่อนๆได้ใช้งานได้อย่างเต็มที่เลยโดยกลุ่มเราก็เป็นกลุ่ม Telegram ที่มีการอัปเดต EA ในทุกๆสัปดาห์ด้วย EA ของเราก็มีหลากหลายนะครับก็สามารถที่จะเข้าไปดูในเว็บไซต์ www.eaforexthai.net ได้เราก็มีการนำรายชื่อ EA นะครับไปโพสต์ให้เพื่อนๆได้เห็นว่าเรามี EA ตัวไหนบ้างนะครับหากสนใจนะครับก็สามารถที่จะสมัครเข้ามาเพื่อใช้งาน EA ในกลุ่มได้การได้ใช้งาน EA ที่หลากหลายก็จะทำให้เราเลือก EA ที่ตรงใจของเราได้มากยิ่งขึ้น ไม่มี EA ตัวไหนดีที่สุดไม่มี EA ตัวไหนแย่ที่สุดก็ขึ้นอยู่กับลักษณะการเทรดและความชอบของเพื่อนๆนักเทรดแต่ละคนนั่นเองนะครับหากเพื่อนสนใจนะครับก็สามารถสอบถามเข้ามาได้ที่ Line @eaforex ไทยได้นะครับโดยจะมีค่าสมัครอยู่ที่ 20,000 บาทบอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆสำหรับราคานี้นะครับระยะเวลาสมาชิกในกลุ่มนะครับอยู่ที่3ปีและ EA นะครับไม่มีวันหมดอายุด้วยสามารถใช้ได้ไม่จำกัดเครื่องเลยนะครับและมี EA ตัวใหม่ๆมาให้เพื่อนๆได้ใช้งานอยู่เรื่อยๆถือว่าคุ้มค่ามากๆรีบสมัครกันเข้ามานะครับสำหรับใครที่สนใจก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับโอเคนะครับเรามาดู EA Go Wave กันต่อนะฮะตอนนี้เดือน2แล้วนะครับปี2026นะครับกำไรอยู่ที่$6,000นะครับถือว่าสูงมากๆนะครับสูงมากๆจากเงินทุนเริ่มต้น$1,000ตอนนี้$6,000ก็มัน600%ในระยะเวลา1ปีก็ถือว่าใกล้เคียงกับผลงานที่ทางนักพัฒนาได้ฝากข้อมูลไว้นะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมก็จะขออนุญาตสคิปข้ามไปณจุดสุดท้ายกันเลยดีกว่าเรามาดูกันนะครับว่า EA ตัวนี้ณจุดสุดท้ายทำผลงานได้อยู่ที่เท่าไหร่และ drawdown อยู่ที่เท่าไหร่เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับไปกันเลย
ก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการ backtest EA Go Wave เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าผลงานของ EA ตัวนี้เป็นอย่างไรนะฮะกำไรที่ทำได้โหรวมเงินทุนอยู่ที่ $6,425 นะครับในระยะเวลาประมาณ 1 ปีกับ 4 เดือนนะครับเรามาดูที่กราฟกันเนี่ยครับจากกราฟนะครับก็จะเห็นได้นะว่ามีการเพิ่มขึ้นแบบนี้เลยนะครับอย่างต่อเนื่องมันจะมีช่วงที่ลงบ้างนะครับเช่นตรงนี้นะครับแล้วก็มีการลงมาข้างล่างแบบนี้นะครับมีการขึ้นอย่างนี้แล้วก็มีการลงมาข้างล่างแบบนี้ นะครับแต่โดยรวมนะครับโดยรวมกราฟก็ยังขึ้นอย่างต่อเนื่องแบบนี้อยู่นะครับจาก$1,000นะครับเป็น$6,000นะครับกราฟแบบนี้ก็ถือว่าเป็นกราฟที่สวยเลยนะสำหรับ EA ที่ backtest ได้กราฟแบบนี้นะครับเรามาดูในส่วนของรีพอร์ตกันนะในส่วนของรีพอร์ตนะครับเงินทุน$1,000นะครับกำไรทั้งสิ้นอยู่ที่$5,425.04คิดเป็นเงินไทยอยู่ที่$182,791นะครับก็ถือว่าเงินทุนเริ่มต้น$1,000นะครับ$30,000เนี่ยผ่านไป1ปี4เดือนกำไรอยู่ที่$182,791นะครับก็ถือว่าคุ้มค่ามากๆมีกำไรที่เยอะมากๆนะครับบอกเลยนะครับว่าหากได้กำไรตามนี้จริงๆนะครับก็ถือว่าเป็นการลงทุนที่น่าสนใจมากๆเลยสำหรับ EA Go Wave ตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับเรามาดูในส่วนของ Maximum Drawdown กันนะครับ Maximum Drawdown อยู่ที่4.21%เท่านั้นเองนะครับและในส่วนของ Relative Drawdown นะครับจะอยู่ที่5.76นะครับโอ้ก็ถือว่าอยู่ที่ประมาณ4% 5%เท่านั้นเองนะครับสำหรับ Drawdown ของ EA ตัวนี้นะครับก็ถือว่าน้อยมากๆถือว่าถ้าเทียบกับการทำกำไรอยู่ที่ประมาณเกือบ500%เนี่ยแล้ว Drawdown ทำได้ต่ำขนาดนี้เนี่ยก็ยังถือว่าเป็น EA ที่มีประสิทธิภาพที่โดดเด่นแล้วก็เป็น EA ที่ไม่แปลกเลยที่จะมีคนให้ความสนใจในเว็บ MQL5 ค่อนข้างมากนะครับเดี๋ยวต่อไปเราไปดูกันนะครับว่าถ้าตรงนี้คือความเสี่ยงแบบปกติแบบ Conservative แล้วถ้าเราปรับความเสี่ยงสูงขึ้นล่ะกำไรที่ได้จะอยู่ที่เท่าไหร่แล้วdrawdownที่ได้จะอยู่ที่เท่าไหร่เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับไปกันเลยต่อมาเรามาดูการ backtest EA ตัวนี้กันนะครับว่าถ้าหากเราตั้งค่า EA ตัวนี้ให้มีความเสี่ยงมากขึ้นกำไรที่ได้จะอยู่ที่เท่าไหร่แล้วก็มีการตั้งค่ามี input อะไรที่น่าสนใจบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับสำหรับในส่วนของการตั้งค่าตรงนี้ก็ใช้ค่าเดิมๆเลยนะครับในส่วนของการ backtest ใช้เงินทุนเริ่มต้น$1,000นะครับระยะเวลาการเทสเท่าเดิมเลยนะครับ1ปี4เดือนเรามาดูในส่วนของ input กันนะครับในส่วนของ input นะครับเราก็จะมีจุดที่ตั้งค่าได้นะครับอยู่ที่ตรงนี้เลยนะครับก็คือในส่วนของ Lot Mode จะมีโหมดอยู่ทั้งหมดอยู่4โหมดนะครับโดยโหมดเริ่มต้นของทางนักพัฒนาที่ให้มาจะอยู่ที่ Lot Conservative ก็จะมี Lot Standard ด้วยมี Lot Aggressive ด้วยแล้วก็มี Lot Fix ด้วยนะครับในส่วนของ Standard กับ Conservative เนี่ยก็เหมือนกับ Low Medium High นั่นเองถ้าเลือก Aggressive ก็คือแบบโหดร้ายเลยนะฮะ Lot ที่ได้เนี่ยก็จะเพิ่มสูงขึ้นเร็วมากๆส่วนความเสี่ยงก็จะเพิ่มขึ้นตามไปด้วยนะครับส่วนถ้าเลือกเป็น Lot Fix นะครับเขาก็จะมีตรงนี้นะครับก็คือ Fix Lot นะครับสามารถที่จะตั้งค่า Lot ตามที่เราต้องการได้โดยที่ไม่ให้ Lot ขยับเขยื้อนไปไหนนะครับสมมุติเงินทุน$10,000อยากให้ Lot เริ่มต้น0.01เหมือนเดิมเพื่อรักษาความเสี่ยงก็สามารถที่จะปรับตรงนี้เป็น Fix Lot ได้นะครับแล้วก็ปรับตรงนี้เป็น Lot 0.01ได้นะครับแต่ในตัวอย่างนะครับผมจะลองปรับเป็น Aggressive ไปเลยนะฮะดูซิว่าถ้าเราปรับความเสี่ยงแบบสูงสุดเท่าที่ EA ตัวนี้ให้มาเนี่ยกำไรที่ได้จะอยู่ที่เท่าไหร่แล้วก็ drawdown ที่ได้จะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับในส่วนของตรงนี้นะครับมาดูในส่วนของ new filter นะครับ new filter เนี่ยเขาก็จะเป็นค่าตามนี้เลยแล้วก็ใช้ค่าตามนี้ได้เลยนะครับก็จะมีการหยุดก่อนข่าว30นาทีแล้วก็หลังข่าว30นาทีนะครับแล้วก็จะเลือกเฉพาะข่าวที่เป็น high impact เท่านั้นนะฮะตรงนี้เราก็ใช้ค่าเดิมของทางนักพัฒนาได้เลยนะครับเราก็สามารถที่จะเลือกเปิดปิดได้ถ้าใครต้องการให้แบบว่าเทรดไปเลยนะครับไม่ต้องสนใจข่าวนะครับก็สามารถเลือก false หรือปิด new filter ได้แต่ส่วนตัวผมก็แนะนำให้เปิดไว้ดีกว่านะครับเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับก็ไม่มีอะไรนะครับใช้ค่าเดิมๆได้เลยส่วนใหญ่ก็จะเป็นในเรื่องของโบรกเกอร์หรือถ้าใครเอาไปรัน prop firm ก็สามารถที่จะศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมเพื่อตั้งค่าในส่วนของตรงนี้ได้แล้วก็มีการสามารถที่จะเปิดปิด panel ได้ถ้าใครต้องการที่จะปิด panel นะครับก็คือบางคนรันในเซิร์ฟเวอร์ VPS เนี่ยเราไม่ต้องการให้เห็น panel เพราะว่าเราดูในโทรศัพท์อยู่แล้วยังไงก็ไม่เห็น panel อยู่แล้วนะครับก็สามารถที่จะเลือกปิดได้การปิด panel ก็จะทำให้โปรแกรม MetaTrader เนี่ยกินทรัพยากรเซิร์ฟเวอร์น้อยลงด้วยนะครับเราก็สามารถที่จะ
ใช้เซิร์ฟเวอร์ในราคาที่ไม่แพงได้นะครับโอเคนะครับส่วนค่าอื่นไม่มีการตั้งค่าอะไรนะครับผมตั้งตรงนี้เป็น Lot Aggressive เดี๋ยวเรามาลอง backtest กันดูว่า EA ตัวนี้ถ้าตั้งความเสี่ยงสูงสุดจะเป็นอย่างไรนะครับไปเริ่ม backtest กันเลยนะครับเราก็มาเริ่ม backtest กันเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเงินทุนเริ่มต้น $1,000 นะครับโดยใช้โหมด Aggressive นะครับเขาก็จะขึ้นตรงนี้ว่าเป็น Aggressive ล็อตเริ่มต้นจะอยู่ที่ 0.05 เลยนะครับเท่าที่ดูนะครับเขาก็จะใช้ล็อต 0.05 ต่อเงินทุน $1,000 เลยนะครับนั่นก็หมายความว่ากำไรที่ได้ก็จะมากขึ้นแต่ความเสี่ยงก็จะมากขึ้นไปด้วยนะครับดังนั้นถ้าใครมีเงินทุนเยอะ $2,000 $3,000 ขึ้นไปแล้วอยากใช้ Aggressive เนี่ยผมแนะนำแต่ถ้าเงินทุน $1,000 เนี่ยก็ใช้ Conservative ดีกว่านะครับแล้วถ้าเงินทุนเยอะแล้วค่อยปรับความเสี่ยงเยอะขึ้นก็ได้นะครับตามนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะลองเร่งความเร็วดูนะครับออเดอร์แรก$44แล้วนะครับโอ้โฮออร์เดอร์ที่2$70โอ้โฮ$100นะครับใน1เดือนเท่านั้นนะครับตอนนี้วันที่23มกราคมแล้วนะครับ27นะครับ28 29 30นะครับมกราคมเดือนเดียวนะครับกำไรอยู่ที่$240ก็คิดเป็น24%ในระยะเวลาแค่1เดือนเท่านั้นเองนะครับแต่ก็อย่าลืมนะครับยิ่งเงินทุนเราเยอะขึ้นล็อตก็จะยิ่งเยอะขึ้นพอล็อตเยอะขึ้นกำไรที่ได้ก็จะเยอะขึ้นนะครับกำไรที่ได้เนี่ยถ้าเราไม่ถอนออกเนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นได้เร็วมากในช่วงท้ายๆนะครับดังนั้นเรามาดูกันนะครับตอนนี้เดือนกุมภาแล้วนะครับ$2,000แล้วนะครับก็คือ100%ใน2เดือนนะครับอันนี้คือล็อตความเสี่ยงสูงนะครับตอนนี้เงินทุน$2,000ล็อตเริ่มต้นอยู่ที่ล็อต0.1แล้วนะครับเห็นไหมฮะว่าเราใช้ความเสี่ยงสูงเนี่ยกำไรที่ได้ก็จะเยอะขึ้นนะครับจะมีช่วงขาดทุนสีแดงตรงนี้ด้วยนะครับดังนั้นเราก็ต้องพร้อมที่จะยอมรับความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นด้วยก็เป็นสีเขียวแล้วนะครับวันนี้28 76 $120ก็มีนะครับตอนนี้เดือน4แล้วนะครับจากเดือน2เดือน3เดือน4มาเนี่ยกราฟก็จะไม่ค่อยสูงมากเท่าไรกำไรที่ได้ก็จะอยู่ที่นิ่งๆนะครับแต่ถ้าเป็นเดือนที่มีการเคลื่อนไหวค่อนข้างเยอะเนี่ยโอ้โฮ$4,000-$5,000เนี่ยมาแน่นอนนะครับอันนี้เดือน4แล้วนะครับเห็นไหมครับว่ากำไรที่ได้เนี่ยจะค่อนข้างมาเร็วมาแรงมากในเดือน4เดือนเดียวเลยนะครับจาก$2,000เป็น$6,000เลยนะครับในระยะเวลาแค่1เดือนเท่านั้นอันนี้คือในช่วงเดือนที่มีกราฟค่อนข้างรุนแรงเนี่ย EA ตัวนี้สามารถทำกำไรได้ดีมากๆแล้วก็เยอะมากๆนะครับตอนนี้$14,000แล้วนะครับในเดือน5เดือนเดียวนะครับ18,000 17,000ครับตอนนี้ล็อตเริ่มต้นจะอยู่ที่0.9แล้วนะครับเกือบล็อต1แล้วนะครับถ้าเพื่อนเทรดในตลาด Forex มาระยะหนึ่งเนี่ยก็จะเริ่มแล้วนะครับเห็นล็อต1เนี่ยนะครับแต่ถ้าล็อต1เทียบกับเงินทุน$20,000เนี่ยก็ยังถือว่าโอเคนะครับเงินทุนเยอะแล้วเราใช้ล็อตเยอะแล้วตัวนี้ไม่มี Martingale ด้วยดังนั้น1ออร์เดอร์ต่อ1การเทรดนะครับอันนี้คือจุดสำคัญของ EA Go Wave เลยก็คือเมื่อเข้าเทรดนะครับมีเพียงแค่ออร์เดอร์เดียวเท่านั้นดังนั้นมันก็สามารถที่จะรับรู้ได้ว่าโอเคขาดทุนสูงสุดได้เท่าไรได้กำไรมากสุดอยู่ที่เท่าไรเราก็สามารถที่จะดูตรงนี้ได้นะครับตอนนี้$45,000แล้วนะครับในระยะเวลาแค่6เดือนเท่านั้นเรามาดูที่กราฟกันนะครับเนี่ยครับมันจะพุ่งแบบนี้เลยนะครับเดือน1เดือน2เดือน3เนี่ยไม่ค่อยเท่าไรนะครับแต่พอมาเดือน4เดือน5เดือน6เนี่ยมีการพุ่งขึ้นแบบนี้เลยต่อเนื่องแบบปึ๊ดๆๆๆแบบนี้เลยนะครับโอ้โฮตอนนี้74,000แล้วนะครับโอเคนะครับกลับมาดูที่กราฟกันต่อนะครับเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าเดือนเดียวกำไรไป$20,000แล้วนะครับในเดือนเดียวอันนี้คือเขาจะ reset ในทุกๆเดือนนะครับอันเนี้ย27,000 28,000นะครับ30,000นะครับ$30,000ก็ประมาณเกือบล้านหนึ่งเลยนะครับ$30,000นะครับเนี่ยครับก็คือเดือนหนึ่งได้กำไรล้านหนึ่งเลยนะครับอันนี้คือสำหรับคนที่กล้าได้กล้าเสียแล้วกันนะครับคนที่แบบมีเงินเยอะอยู่แล้วนะครับมีเงิน100,000 200,000 300,000เนี่ยเอามาลงสัก30,000บาทอันนี้คือคิดในคนที่กล้าได้กล้าเสียนะครับก็คือเอามาลงสัก$30,000 $1,000เนี่ยแล้วปล่อยทิ้งไว้เลยนะครับได้ก็ได้ไม่ได้ก็เสียแค่$30,000แต่ถ้าได้ก็อาจจะได้เป็นล้านอย่างเงี้ยนะครับก็ลองเอามาลงเล่นแบบนี้ได้นะครับอันนี้คือแนวคิดของในเชิงการพนันสักหน่อยนะครับถ้าหลายคนที่อยากเล่นเป็นแนวความเสี่ยงสูงเลยเนี่ยก็มีแนวคิดแบบนี้ได้แต่ส่วนตัวผมก็มองว่า
เป็นแนวคิดปกติดีกว่านะครับเอาแบบ conservative ค่อยเป็นค่อยไปดีกว่านะครับเสียหายแล้วก็ไม่ได้เสียหายอะไรเยอะแต่ถ้าใครมีเงินเยอะแล้วคิดว่า $1,000 เนี่ยมันก็พอที่จะกล้าได้กล้าเสียนะอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ไม่ได้รีบร้อนแล้วก็ไม่ได้เสียใจว่าถ้าเงินจำนวนเนี้ยมันหายไปก็ไม่ได้ซีเรียสนะครับเพราะอาจจะมีการลงทุนทางอื่นด้วยนะครับแล้วมาลงทุนตัวนี้สัก $1,000 เนี่ยก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าลองนะครับสำหรับคนที่มีเงินทุนเยอะนะครับแล้วถ้า EA ตัวนี้มันรอดแล้วก็ทำกำไรเหมือนที่ผลงานที่ทางนักพัฒนาให้ดูนะครับก็คือ600%ใน1ปีเนี่ยแล้วถ้าเราเงินทุน $1,000 600%ก็6เท่า6เท่าของ $1,000 ก็คือ 6,000แค่นี้ก็กำไรแล้วนะครับดังนั้นก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆนะครับว่าจะชอบเล่นเป็นแนวไหนนะครับชอบเทรดแบบปกติโอเคเน้นลงทุนกำไร 5% 10%ใช้โหมด Loss Conservative ได้แต่ถ้าใครต้องการแบบว่าเอาไปเลยเต็มที่นะครับ$1,000นิดหน่อยนะครับจิ๊บจ๊อยนะครับ 30,000 บาทเท่านั้นเองลงแล้วก็ปรับความเสี่ยงเป็น Loss Aggressive ได้แล้วถ้ามันสำเร็จแล้วมันได้ตามนั้นจริงๆนะครับก็ถือว่าได้กำไรเยอะแต่ถ้าไม่ได้เสียมากสุดเท่าไหร่ก็แค่ 30,000 บาทนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับแนวคิดของเพื่อนๆเลยนะครับตอนนี้โอ้โฮเดือนพฤศจิกายนแล้วนะครับกำไรอยู่ที่เงินทุนทั้งหมดตอนนี้2,000,000แล้วนะครับล็อตเนี่ยชนเพดานอยู่ที่ล็อต100แล้วนะครับดังนั้นก็จะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าถ้ามันทำกำไรแบบนี้อย่างต่อเนื่องจริงๆเนี่ยมันมีโอกาสนะที่จะแบบโอ้โฮล้านดอลนะครับ$2,000,000ทำได้นะครับก็เป็นการพนันเล็กๆน้อยๆแล้วกันให้เพื่อนๆได้ลองเล่นแบบกระชุ่มกระชวยนะครับถ้าปกตินะครับผมก็ไม่แนะนำให้ใช้ทางนี้นะครับโอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมจะขอสกิปข้ามไปณจุดสุดท้ายกันเลยว่าถ้าเราตั้งค่าความเสี่ยงสูงตัวนี้แล้วรันครบ1ปี4เดือนเนี่ยกำไรจะอยู่ที่เท่าไรแล้วก็ความเสี่ยงสูงสุด maximum drawdown จะอยู่ที่เท่าไรเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับไปกันเลย ก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการ backtest EA Go Wave โดยใช้ความเสี่ยงสูงสุดก็คือ Lot Aggressive นะครับซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกำไรที่ EA ตัวนี้ทำได้กันในระยะเวลา1ปี4เดือนนะครับโดยเงินทุนรวมกำไรทั้งหมดนะครับอยู่ที่$5,647,415นะครับถือว่าเยอะมากๆแล้วมาดูที่กราฟกันนะครับเนี่ยครับมันจะเป็นแบบนี้เลยนะครับก็คือเป็น exponential เพิ่มขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ ที่เห็นจากตรงนี้เพิ่มขึ้นมาถึงตรงเนี้ยมันไม่ได้เพิ่มขึ้นแบบ exponential แบบนี้แล้วก็เพราะว่าล็อตสูงสุดตันอยู่ที่ล็อต100แล้วนะครับเพราะว่า IC Market นะครับหรือโบรกเกอร์ส่วนใหญ่เขาจะมีล็อตสูงสุดให้ไม่สามารถที่จะเปิดล็อตได้มากกว่านี้ได้แล้วนะครับดังนั้นในจุดนี้ถึงจุดนี้นะครับเขาก็จะเป็นค่าล็อต100เท่าๆกันแล้วแต่แม้จะใช้ล็อต100เท่ากันหมดนะครับการเติบโตก็ยังมีแบบนี้ต่อเนื่องอยู่ นะครับดังนั้นก็จะเห็นจากภาพรวมได้เลยนะครับว่าEA ตัวเนี้ยเป็น EA ที่น่าสนใจนะเพราะว่าในระยะเวลาแค่เนี้ยนะฮะแล้วสามารถทำกำไรได้ขนาดนี้แต่ก็ต้องบอกก่อนว่านี่เป็นความเสี่ยงสูงสุดที่เราปรับไว้นะครับดังนั้นความเสี่ยงก็มีแน่นอนถ้าใครต้องการที่จะใช้เทคนิคแบบเล่นเสี่ยงเลย$1,000นะครับกล้าได้กล้าเสียก็สามารถที่จะลองเทคนิคตัวนี้ได้นะครับ เรามาดูในส่วนของรายละเอียดกันนะฮะในส่วนของกำไรทั้งสิ้นนะครับอยู่ที่$5,646,415.21นะครับคิดเป็นเงินไทยอยู่ที่$190,233,374นะครับในระยะเวลาแค่1ปี4เดือนนะครับกำไรไปทั้งสิ้นแล้วอยู่ที่$190,000,000นะครับจากเงินทุนเริ่มต้น30,000 บาทเท่านั้นเองนะครับโอ้โฮถือว่าสุดยอดมากๆส่วนตัวนะครับผมมองว่ากำไรการเทรดจริงๆอาจจะน้อยกว่านี้แต่ถ้าเรายังใช้ aggressive อยู่นะครับอาจจะอยู่ที่ประมาณ10,000,000หรือ50,000,000เนี่ยก็อาจจะเป็นไปได้นะครับเพราะอาจจะมีการหยุดข่าวแล้วก็มีการไม่เทรดในช่วงที่มีข่าวเข้ามาเนี่ยอาจจะทำให้พลาดโอกาสการทำกำไรในหลายๆช่วงไปได้นะครับแต่ก็แลกกับความปลอดภัยของพอร์ตได้มากขึ้นดังนั้นผมก็ยังมองนะครับว่าผล back test กับผล run forward test ของนักพัฒนาที่เก็บผลงานบน broker IC Market เนี่ยก็ยังถือว่าเป็นผลที่น่าเชื่อถือนะครับแต่เราจะต้องมีเงินทุนที่มากพอสักหน่อยแล้วก็มีการติดตาม EA ตัวนี้อย่างต่อเนื่องเพราะ EA ตัวนี้ก็ยังถือว่าเป็น EA น้องใหม่นะครับเพราะว่ากำไรประมาณ1ปีก็ยังถือว่าน้อยอยู่ต้องเก็บประมาณ1ปี2ปี3ปีขึ้นไปถึงจะถือว่าเป็น EA ที่เกรด A
นะครับดังนั้นเราก็สามารถติดตาม EA ตัวนี้ไปได้เรื่อยๆนะครับเรามาดูในส่วนของ maximum drawdown กันนะครับกำไรขนาดนี้ maximum drawdown อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ balance drawdown maximal หรือ maximum drawdown นะครับจะอยู่ที่ 22.10% equity drawdown maximal ก็อยู่ที่ 27.10% ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้ถ้าเทียบกับความเสี่ยงสูงแบบนี้นะครับดังนั้น EA ตัวนี้ก็เป็น EA อีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับโดยเราก็จะมีกลุ่ม VIP EA Forex ไทยที่มี EA ตัวนี้อยู่นะครับก็สามารถที่จะสมัครเข้ากลุ่ม VIP EA Forex ไทยแล้วก็สามารถที่จะใช้งาน EA ตัวนี้ได้อย่างไม่จำกัดเลยและมี EA ตัวอื่นๆที่เราได้รีวิวและยังไม่ได้รีวิวอีกมากมายให้เพื่อนได้ลองใช้งานอย่างเต็มที่ใช้งานกับบัญชีจริงได้ใช้งานได้ไม่จำกัดบัญชีนะครับหากเพื่อนสนใจก็สามารถทักมาที่ Line @EA Forex ไทยได้เลยนะครับและเรายังมีบริการรัน EA บนเซิร์ฟเวอร์ EA Forex ไทยฟรีนะครับโดยตอนนี้ก็มี EA ให้รันอยู่2ตัวนะครับก็คือ EA Go Reaper และ EA Lion EFT ของทาง EA Forex ไทยนะครับเพื่อนๆที่สนใจก็สามารถที่จะสมัครโบรกเกอร์ IC Market ต่อสายงานกับ EA Forex ไทยและมีเงินทุนขั้นต่ำอยู่ที่ $1,000 เท่านั้นเพียงเท่านี้เพื่อนก็สามารถที่จะรัน EA บนเซิร์ฟเวอร์ของ EA Forex ไทยได้แล้วนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นถือว่าเป็นบริการที่ทาง EA Forex ไทยเรามอบให้กับเพื่อนที่อยู่ภายใต้สายงาน IC Market ของ EA Forex ไทยนะครับสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาได้ที่ Line @EA Forex ไทยได้เลยนะครับและทั้งหมดนี้นะครับผมก็ขอบอกก่อนนะครับว่าเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของ EA Forex ไทยเท่านั้นผลกำไรในอดีตไม่ได้การันตีผลกำไรในอนาคตเป็นแบบนี้ในทุกๆการลงทุนนะครับหากเพื่อนๆสนใจที่จะรัน EA ในตลาด Forex จริงๆอาจจะลองรันตั้งแต่เดโมแล้วก็ลองรันในเงินจำนวนน้อยนะครับรัน forward test ไปเรื่อยๆแล้วก็ค่อยเพิ่มเงินทุนแบบนี้จะทำให้เราปลอดภัยในตลาด Forex ได้มากขึ้นหากเพื่อนมีข้อสงสัยเพิ่มเติมนะครับสามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านใต้คลิปนี้ได้และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง EA Forex ไทยเพื่อเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปรีวิว EA ดีๆและสาระน่ารู้แบบนี้สำหรับวันนี้ผมก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับสวัสดีครับ EA Forex ไทยช่องรีวิว EA ดีๆเพื่อคนไทย